ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังย่ำแย่อย่างหนักหลายกิจการต้องปิดตัวลงผู้คนต่างต้องดิ้นรนหาช่องทางทำมาหากินเพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวันเช่นเดียวกับพิมพ์หญิงสาวที่เพิ่งถูกบริษัทเลิกจ้างงานไปพิมพ์นั้นกลับมาช่วยงานที่บ้านได้เกือบเดือนแล้วบ้านของเธอเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่งและขายของชำซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจอยู่ไม่น้อยทำให้รายได้ที่เข้ามาลดลงกว่าเมื่อก่อนมากหนี้สินที่กู้ยืมมาก็ต้องผ่อนจ่ายทุกเดือนเธอเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้โทรไปปรับทุกข์กับดาวเพื่อนสนิทของตนที่ช่วงนี้ดูร่ำรวยผิดปกติดาวเล่าให้พิมพ์ฟังว่าเธอนั้นมีของดีซึ่งได้มาจากพ่อหมอคนหนึ่งตั้งแต่ที่ได้ของชิ้นนี้มาชีวิตของเธอก็ดีขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งยังโชคดีได้ลาภจากการเสี่ยงดวงอยู่เป็นประจำเมื่อได้ยินดังนั้นพิมพ์ก็รู้สึกสนใจเป็นอย่างมากและบอกกับดาวว่าเธออยากไปพบพ่อหมอคนนั้นบ้างซึ่งดาวก็ตอบตกลงและจะพาพิมพ์ไปในวันพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นดาวได้พาพิมพ์นั่งรถออกมาแต่เช้าจนมาถึงสำนักร่างทรงที่อยู่ต่างอำเภอเบื้องหน้าของหญิงสาวนั้นคือบ้านไม้2 ชั้นสภาพเก่าโทรมบริเวณโดยรอบเป็นป่าหนาทึบห่างไกลจากบ้านของผู้คนแม้จะเป็นช่วงกลางวันแต่บรรยากาศก็วังเวงจนพิมพ์นั้นขนลุกไปทั้งตัวเมื่อเดินขึ้นมาด้านบนพิมพ์ก็ได้พบกับชายแก่คนหนึ่งกำลังนั่งอยู่เขามีรอยสักเต็มตัวมีลูกศิษย์ลูกหารายล้อมมากมายโดยที่ด้านหลังของเขานั้นคือแท่นบูชาที่เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังมากมายก่อนที่ดาวจะบอกให้พิมพ์รีบนั่งลงเอ็งพาใครมาอีนางดาวเพื่อนฉันเองจ้ะที่พามาวันนี้ก็อยากให้พ่อหมอช่วยเอ็งจะให้ข้าช่วยอะไรล่ะอีหนูฉันอยากรวยอยากทำมาค้าขึ้นจากพ่อหมอพ่อหมอได้ฟังก็พยักหน้าก่อนจะหยิบของบางอย่างที่ถูกห่อไว้ด้วยผ้าสีขาวยื่นมาให้กับพิมพ์ซึ่งเธอก็รีบรับเอาไว้ก่อนที่พ่อหมอจะบอกกับเธอว่าให้เก็บมันไว้บูชาและถ้าอยากได้อะไรก็ให้บอกกับมันเองแม้เธอจะยังไม่ค่อยเข้าใจนักแต่ก็คิดจะลองทำดูเมื่อกลับมาถึงบ้านพิมพ์ก็นำสิ่งที่ได้รับมาขึ้นไว้บนหิ้งและขอในสิ่งที่เธอต้องการกลางดึกคืนนั้นในระหว่างที่พิมพ์กำลังหลับอยู่จู่ๆเธอก็รู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้งไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ทันทีที่ลืมตาขึ้นมาพิมพ์ก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบกับร่างของหญิงแก่เนื้อตัวดำเมี่ยมกำลังนั่งทับอยู่บนตัวของเธอถ้ามึงอยากรวยก็ไปเอาของสดของขาวมาให้กูกินกูหิวพิมพ์กรีดร้องสุดเสียงก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นและพบว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นเพียงความฝันเช้าวันนั้นพิมพ์จึงรีบนำเนื้อสดและเลือดมาเส้นไหว้ตามที่ผีตนนั้นขอ
แม้จะรู้สึกหวาดกลัวแต่เวลานี้เธอก็ไม่มีที่พึ่งที่ไหนแล้ว หลังจากวันนั้นกิจการที่บ้านของเธอก็เริ่มดีขึ้นข่าวของที่รับมาก็ขายดิบขายดีจนหมดเกลี้ยงทำให้พิมพ์ดีใจเป็นอย่างมากเธอโทรไปหาดาวและเล่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นราวกับปาฏิหาริย์ดาวจึงแนะนำให้พิมพ์ลองขอเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคดูแต่ต้องนำของมาเส้นไหว้มากกว่าเดิมซึ่งพิมพ์ก็ตอบตกลงทันทีพิมพ์ได้นำของสดของข่าวมาเส้นไหว้มากขึ้นตามคำแนะนำของเพื่อนและได้ขอเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคซึ่งต่อมาเธอก็ได้ถูกรางวัลใหญ่อย่างไม่คาดคิดจนเธอกลายเป็นคนที่ลุ่มหลงในการเสี่ยงโชคนับวันพิมพ์ก็ยิ่งขอเพิ่มมากขึ้นและไม่ว่าผีตนนั้นจะต้องการอะไรเธอก็จะหามาให้โดยไม่เคยเกี่ยงหญิงสาวถลำลึกไปถึงขั้นกรีดนิ้วตัวเองจนเป็นแผลและใช้เลือดของตนในการเส้นไหว้ตามที่ผีตนนั้นขออยู่มาวันหนึ่งพิมพ์เกิดล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุในขณะที่กำลังนอนอยู่ในห้องนั้นเธอก็รู้สึกเจ็บที่ปลายนิ้วเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาพิมพ์ก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าผีหญิงแก่กำลังดูดนิ้วของเธออย่างหิวโหยกูหิวกูให้มึงทุกอย่างคราวนี้มึงต้องให้กูบ้างพิมพ์รู้สึกกลัวมากเธอพยายามส่งเสียงร้องแต่ก็ทำได้เพียงอ้าปากพะงาบพะงาบหญิงแก่จ้องมองมาที่พิมพ์สักพักก่อนจะพุ่งเข้าใส่เธอจนทำให้เธอหมดสติไปรุ่งเช้ายายไพรผู้เป็นแม่เห็นว่าลูกสาวไม่ออกมาจากห้องตั้งแต่เมื่อคืนจึงรีบขึ้นมาดูอาการด้วยความเป็นห่วงแกเคาะประตูร้องเรียกอยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจึงได้เปิดประตูเข้าไปในห้องทันทีที่แกเข้ามาด้านในแกก็ถึงกับต้องยกมือขึ้นปิดจมูกเมื่อได้กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วห้องก่อนแกจะต้องตกใจเมื่อพบว่าพิมพ์กำลังนั่งกินเนื้อสดๆอย่างหิวโหยเนื้อตัวของเธอเปื้อนไปด้วยเลือดดวงตาเหม่อลอยราวกับไม่มีสติขอกินอีกหิวเหลือเกินยายไพรที่เห็นอย่างนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับลูกสาวของตนแกจึงรีบวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นพิมพ์ถูกนำตัวมาที่วัดในสภาพที่หมดสติพร้อมกับสิ่งที่เธอได้นำมาบูชายายไพรเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้หลวงพ่อฟังแกเองรู้อยู่เต็มอกว่าสิ่งที่ลูกสาวทำอยู่นั้นคือการเลี้ยงผีแต่แกก็หลงไปกับเงินทองที่ได้มาจึงไม่คิดที่จะห้ามลูกสาวแม้แต่น้อยหลวงพ่อได้บอกให้ยายไพรแกะห่อผ้านั้นออกก่อนจะพบว่าเป็นว่านลักษณะเป็นท่อนเล็กๆคล้ายขมิ้นมีแผ่นทองแปะอยู่หลวงพ่อช่วยลูกสาวฉันได้ไหมฉันสงสารมันเหลือเกินลูกสาวโยมไปผูกเวรผูกกรรมกับผีตนนี้ไว้ถ้าลูกโยมบุญไม่มากพออาตมาก็คงช่วยอะไรไม่ได้หรอกโยมเอ้ยเมื่อได้ยินดังนั้นยายไพรก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจจู่ๆพิมพ์ก็ฟื้นขึ้นมาและกรีดร้องจนยายไพรต้องรีบเข้าไปจับตัวเอาไว้
มื่อหลวงพ่อเห็นดังนั้นก็ประนมมือขึ้นบริกรรมคาถาก่อนที่ท่านจะหยิบขันน้ำมนต์ขึ้นมาและราดไปที่ตัวของพิมพ์เธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทันใดนั้นเองควันสีดำก็ลอยออกมาจากร่างของเธอปรากฏเป็นร่างของหญิงแก่ดวงตาของมันแดงกำ่ำจ้องมองมาที่หลวงพ่อด้วยความโกรธแค้น อาตมาขอบิณฑบาตเถอะโยม อย่าได้สั่งเวรสั่งกรรมต่อกันอีกเลย ไอ้นี่มันเป็นของกู เวลามันอยากได้ กูก็ให้ กูจะกินมัน มึงอย่ามายุ่ง เมื่อเห็นท่าไม่ดีหลวงพ่อจึงพนมมือขึ้นบริกรรมคาถาอีกครั้งพี่ยายแก่ส่งเสียงร้องโหยหวนและกลับกลายเป็นกลุ่มควันดำลอยเข้ามาอยู่ที่ว่านที่มันสิงสถิตอยู่ก่อนที่หลวงพ่อจะรีบพับห่อผ้าเก็บเอาไว้เพื่อนำไปทำพิธีต่อเมื่อทุกอย่างจบลงสองแม่ลูกก็ได้มาถือศีลที่วัดตามคำแนะนำของหลวงพ่อท่านได้บอกกับพิมพ์ว่าเธอนั้นดวงยังไม่ถึงคาดและยังมีบุญอยู่จึงสามารถช่วยชีวิตไว้ได้วันเวลาผ่านไปพิมพ์ก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติก่อนที่เธอจะได้รับข่าวร้ายว่าดาวเพื่อนของเธอหัวใจวายกระทันหันซึ่งผลชันสูตรก็พบว่าอวัยวะภายในของเธอนั้นเสียหายอย่างหนักพิมพ์ตกใจเป็นอย่างมากเธอนึกย้อนมาที่ตัวเองว่าถ้าหากวันนั้นไม่ได้หลวงพ่อช่วยเอาไว้เธอก็คงจะมีจุดจบเช่นเดียวกับดาวเป็นแน่ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องคนเลี้ยงผีหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ